สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเครื่องฟอกอากาศของยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับลูกค้าแจ้งว่าไฟกระพริบตลอดนะครับขึ้นเลข8 2ตัวนะครับแล้วก็ไม่สามารถสั่งงานเครื่องได้นะครับเดี๋ยวทำการเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับสังเกตในส่วนของตัวหน้าจอนะครับจะกระพริบไฟสีแดงสีชมพูแล้วก็มีเลข8 2ตัวนะครับแล้วก็ไฟทุกดวงจะติดหมดนะครับแล้วก็ไม่สามารถกดสั่งงานใดๆที่ตัวเครื่องได้นะครับกดปิดเครื่องก็ไม่ได้นะครับได้ยินเสียงดังปิดๆอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาแกะตรวจสอบข้างในเครื่องดูนะครับว่าสาเหตุอาการเสียอย่างนี้เกิดจากอะไรนะครับผมจะพาแกะในส่วนของตัวเครื่องนะครับเอาในส่วนของตัวครอบฟิลเตอร์ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับนำฟิลเตอร์ออกก่อนนะครับเดี๋ยวทำการแกะในส่วนของตัวน็อตนะครับมีน็อตทั้งหมด5ตัวนะครับจากนั้นให้นำโครงตัวครอบบอร์ดออกก่อนนะครับด้านในนะครับจะประกอบด้วยตัวบอร์ดคอนโทรลนะครับและตัวบอร์ดพาวเวอร์นะครับอาการหน้าจอนะครับไฟกระพริบนะครับไม่สามารถสั่งงานได้นะครับอันดับแรกนะครับให้เรามาตรวจสอบในส่วนของตัวไฟ5 โวลต์และ12 โวลต์ที่บอร์ดพาวเวอร์ซัพพลายก่อนนะครับว่าไฟตกหรือสวิงหรือเปล่านะครับผมจะพาวัดไฟที่จ่ายออกจากบอร์ดพาวเวอร์ซัพพลายนะครับมาเลี้ยงในส่วนของตัวบอร์ดคอนโทรลนะครับให้ตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่10 โวลต์ DC นะครับตัวนี้ผมจะทำการวัดไฟ5 โวลต์ดูก่อนนะครับตรงนี้คือจุดวัดไฟนะครับให้ใช้ในส่วนของตัวสายมิเตอร์นะครับสีดำนะครับจับขากาวนะครับและสายมิเตอร์สีแดงนะครับให้จับขั้วที่เขียนไว้5 โวลต์นะครับขานี้นะครับเดี๋ยวทำการเสียบปลั๊กที่ตัวเครื่องนะครับให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์จะสวิงขึ้นลงนะครับไฟ5 โวลต์ตัวนี้น่าจะตกนะครับสวิงขึ้นลงนะครับทำให้ไม่สามารถกดปุ่มใดๆที่ตัวเครื่องได้นะครับก็คือไฟ5 โวลต์ไม่สามารถจ่ายให้แผงคอนโทรลได้เพียงพอนะครับเดี๋ยวผมจะพาวัดอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นไฟ12 โวลต์ DC นะครับทำการปรับมิเตอร์นะครับอยู่ที่50 โวลต์ DC นะครับให้ทำการย้ายเข็มมิเตอร์สีแดงนะครับมาจับตรงริมสุดตรงนี้นะครับสายสีดำเอาไว้ที่เดิมนะครับ
ตัวนี้คือเราวัดไฟ12โวลต์ DC นะครับตัวนี้ไฟ12โวลต์ DC ก็จะสวิงนะครับสวิงขึ้นประมาณ15โวลต์ DC นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะครับเกิดจากตัวคาปาซิเตอร์นะครับเสื่อมคุณภาพนะครับก็คือคาปาซิเตอร์น้ำยาด้านในมันแห้งนะครับทำให้ไฟตกสวิงไม่สามารถเก็บประจุได้คายประจุได้นะครับคาปาซิเตอร์3ตัวนะครับตามตำแหน่งที่ผมวงไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนออกจากวงจรนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนออกจากวงจรนะครับเดี๋ยวผมพาวัดไฟดูอีกรอบหนึ่งนะครับให้ทำการถอดในส่วนของตัวสายแพรคอนโทรลนะครับทำการถอดน็อตอีก3ตัวนะครับน็อต3ตัวนะครับทำการถอดในส่วนตัวสายไฟ AC นะครับสายมอเตอร์พัดลมนะครับให้ทำการถอดบอร์ดออกมาเปลี่ยนด้านนอกนะครับตำแหน่งขานะครับตามที่ผมวงไว้นะครับเวลาถอดนะครับทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวคาปาซิเตอร์หรือที่เรียกกันว่า C นะครับออกจากวงจรนะครับจากนั้นนำคาปาซิเตอร์ออกจากวงจรนะครับตัวนี้ค่า220ไมโคร35โวลต์นะครับส่วนตัวนี้ค่า470ไมโคร16โวลต์นะครับตัวนี้ก็470ไมโคร16โวลต์นะครับตัวนี้คือคาปาซิเตอร์ตัวใหม่นะครับ3ตัวนะครับตัวนี้ค่า470ไมโคร16โวลต์นะครับเวลาสังเกตในส่วนของตัวขั้วของคาปาซิเตอร์นะครับโดยทั่วไปแล้วถ้าจะซ่อมเองนะครับถ้าใครยังไม่ทราบว่าคาปาซิเตอร์ขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับส่วนสีขาวนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นมาตรฐานนะครับเป็นขั้วลบนะครับฝั่งสีดำนี้นะครับเป็นขั้วบวกนะครับบางตัวนะครับที่เขาทำมาจากโรงงานนะครับขั้วลบจะสั้นกว่าขั้วบวกนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับให้สังเกตในส่วนของตัวอะไหล่เลยนะครับมันจะมีแถบติดอยู่นะครับแล้วที่ลายปิ้นวงจรนะครับมันจะมีขั้วบวกนะครับกับขั้วลบนะครับเวลาใส่ให้ถูกนะครับผมจะใส่เข้าไปในวงจรนะครับ470ไมโคร16โวลต์
ตัวนี้220ไมโคร35โวลต์นะครับเวลาดูขั้วก็ดูเหมือนกันนะครับทำการวัด G ในส่วนของตัวคาปาซิเตอร์เข้าไปในวงจรให้เรียบร้อยนะครับทำการตัดขาอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับจะทำการล้างปิ้นด้วยตัวทินเนอร์นะครับใส่แปรงนะครับก่อนทำการเสียบปลั๊กไฟอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูในส่วนของตัวลายปิ้นนะครับที่เราบัดจีออกนะครับว่ามันขาดร่อนหรือเปล่านะครับหรือในส่วนของตัวเศษตะกั่วเข้าไปติดในส่วนของตัวขาอุปกรณ์ตัวอื่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวงานเข้านะครับเดี๋ยวจะพาประกอบเข้าไปในวงจรเพื่อวัดไฟอีกรอบหนึ่งครับให้ทำการใส่บอร์ดเข้าไปในวงจรนะครับทำการยึดน็อต3ตัวนะครับใส่ในส่วนของตัวสายแพรมอเตอร์นะครับสายไฟ AC นะครับสายไฟคอนโทรลบอร์ดนะครับเดี๋ยวทำการวัดไฟดูอีกรอบหนึ่งครับให้ทำการวัดไฟตำแหน่งเดิมนะครับตั้งมิเตอร์อยู่ที่10 โวลต์ DC นะครับสายสีดำนะครับจับที่ขา3นะครับสายสีแดงนะครับจับที่ขา2นะครับที่เขียนไว้5 โวลต์ DC นะครับก่อนทำการเสียบปลั๊กเครื่องนะครับตัวแผงคอนโทรลนะครับจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นเหมือน IC นะครับอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้จะคอยตรวจสอบในส่วนของตัวฝาครอบตัวฟิลเตอร์นะครับก็คือในส่วนของตัวโครงนะครับถ้าไม่ใส่ในส่วนของตัวฝาครอบฟิลเตอร์นะครับตัวสีขาวนะครับอาการที่เกิดขึ้นก็คือเสียบปลั๊กนะครับไฟจะกระพริบแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหน้าจอก็จะดับไปนะครับแต่ว่าเวลากดสั่งงานจะได้ยินเสียงดังติ๊งๆอยู่นะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวแม่เหล็กนะครับหลอกให้เซ็นเซอร์ทำงานนะครับเซ็นเซอร์เหมือน IC นะครับใช้กับสนามแม่เหล็กนะครับ
ตัวเซ็นเซอร์ของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ในส่วนของตัวฝานี่ครับฝาครอบด้านหลังนี่นะครับจะติดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวแม่เด็กนะครับห้ามทำหายนะครับถ้าใครทำในส่วนของตัวเซ็นเซอร์แม่เด็กตัวนี้หายนะครับจะเป็นอาการอย่างที่ผมแจ้งนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเราไม่ใส่ในส่วนของตัวฝาปิดพิมพ์เตอร์นะครับหรือไม่หลอกในส่วนของตัวแม่เหล็กนะครับอาการที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับให้สังเกตในส่วนของตัวหน้าจอดิสเพลย์นะครับผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับให้สังเกตนะครับไฟหน้าจอดิสเพลย์จะกระพริบนะครับสักพักหนึ่งก็จะดับไปนะครับปุ่มล็อกเด็กเพิ่มพัดลมหรือโหมดกลางคืนจะไม่สามารถกดได้เลยนะครับถ้าเราเปิดในส่วนของตัวเครื่องนะครับจะได้ยินเสียงดังติ๊งติ๊งอย่างเดียวนะครับตัวเครื่องหน้าจอดิสเพลย์จะไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะพาหลอกในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับโดยใช้ในส่วนของตัวแม่เด็กใส่เข้าไปแทนนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับหน้าจอจะติดขึ้นมานะครับปุ่มนี้ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับผมเอาแม่เด็กออกนะครับสักพักหนึ่งนะครับหน้าจอดิสเพลย์ก็จะดับอีกนะครับปุ่มพวกนี้จะกดไม่ได้นะครับกดได้ปุ่มเดียวนะครับดังติ๊งติ๊งนะครับก็คือถ้าอาการอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าในส่วนของตัวแม่เด็กตัวเซ็นเซอร์หายนะครับก็อย่าลืมไปดูในส่วนของตัวแม่เด็กเซ็นเซอร์นะครับหรือใส่ในส่วนของตัวแม่เด็กตัวนี้หลอกแทนนะครับไฟติดขึ้นมาเลยนะครับเราจะมาดูในส่วนของตัวเข็มตัวนี้ไฟ5 โวลต์นะครับนิ่งเลยนะครับปกติถ้าเราวัดไฟ5 โวลต์นะครับมันจะสวิงนะผมจะวัดในส่วนของตัวไฟ12 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมย้ายเข็มมิเตอร์ก่อนนะครับปรับมิเตอร์นะครับอยู่ที่50 โวลต์ DC นะครับสังเกตนะครับไฟ12 โวลต์ก็นิ่งนะครับไม่สวิงเลยนะครับส่วนของตัวปุ่มนะครับปุ่มพัดลมก็สามารถกดได้นะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับโหมดกลางคืนก็สามารถกดได้ตามปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องเข้าไปในวงจรนะครับเมื่อผมเปลี่ยนในส่วนของตัวคาปาซิเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับทำการเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อเราเก็บสายอะไรเรียบร้อยนะครับใส่ในส่วนของตัวฝาครอบแผงคอนโทรลนะครับจากนั้นทำการยึดในส่วนของตัวน็อต5 ตัวนะครับ
หลังจากนั้นให้ใส่ในส่วนของตัวฟิลเตอร์นะครับแล้วใส่ในส่วนของตัวโครงเครื่องนะครับตัวครอบฟิลเตอร์นะครับเดี๋ยวทำการลองเครื่องอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนในส่วนของตัวคาปาซิเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการเสียบปลั๊กลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งงานดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปิดเครื่องดูก่อนนะครับทำการเปิดเครื่องใหม่นะครับตอนนี้เครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับสรุปอาการเสียของเครื่องฟอกอากาศฟินดิบนะครับอาการเสียนะครับไม่สามารถสั่งงานตัวเครื่องได้นะครับตัวหนังสือขึ้น888นะครับและกระพริบนะครับตลอดนะครับตอนนี้มีอะไรเสีย3 ชิ้นนะครับในส่วนของตัวคาปาซิเตอร์นะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ